คือเป็นวิชาอะไรคือทำไมถึงเอาอิสระที่มาเป็นหลักเลยตั้งชื่อก็ได้เริ่มยากแล้วก็เดินธรรมดาเลยถึงได้แต่พามแต่ฉันก็ได้หลังป่า